สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเผากุ้งกันนะครับผมกับบ้านชาอะไรก็นี่ไงครับกุ้งของเราอยู่ข้างหลังนี้นะครับผมซึ่งบัญชาเป็นคนใส่ลงไปหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคต่อไปเราจะไปเผาแล้วนะครับผมเอาบัญชาใส่กุ้งลงไปสิอยู่ใกล้ๆนะเฮ้ยใส่ลงไปโอ้ยโอ้โหบัญชาจำลังจะย่างกุ้งนะครับผมโอ้โหเทลงไปโอ้โหใจเย็นนะครับผมบัญชาต่อไปเราใส่ในจานนะครับผมกระเตะเตะโอ้โหท่านผู้ชมอ๋ออร่อยแน่นอนเลยจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเผากุ้งครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ